นี่คืออะไรเนี่ยยืนถ่ายรูปอย่างเดียวหรือว่าแล้วช้อนอะไรคอนเซนเทรตกับผลไม้เข้าไปเด็กแล้วมันช้อนมันช้อน I want buttermelon. ถ่ายไปทำไมก่อน Bir tane neydi? 完全大概唯一有变态。还得最低。เขียวของใคร ไม่มี กินอันเด็ดคือติดมากเลยต่ออย่างนี้หรอ เ
130 baht วันแข่ง เพราะว่าเดี๋ยวแฟนมองคนไทยจะต่อกันอย่างนั้นยาวไป ตอนที่ ครีมโอเค โอเค เบเกอร์ โอเคแล้วจะกัน Thank you ไม่ต้องเท่าไหร่ได้ quay tam tam thấy nè quay tam โอ้โหโอ้โหโอ้โห mua ra chả ra ได้ไปได้เลยพี่โอ้这是你这是不right 130这个130ลูกสาวที่นี้ รอคิวนะคะขอลูกค้าก่อนนะ one mango one fish ยอดไม่ค่อย